เอาวันนี้กระเทียมทอดไก่แต่บ่ได้ใส่แมววันนี้เลยลูกน้องมาตำกระเทียมให้บอกกระเทียมลงไปในครกห่างๆบอกกระเทียมใส่ลงไปแมวของฉันมาเฟียตั้งแต่เศร้าปอกหอมแดงเอาไปตำในครกคือเก่าบ่ต้องกินเหล้ามื้อนี้ก็เมาท้องแมวว่ามีไม่มากมายจากชายที่ใส่สากตำหอมแดงในครก